หมากขาวม้าเทียมคนผสมหมากดำม้าโยงฝามาตรฐานนะครับข่าวครั้งแรก2-1อันก่อนไม่ตรงกับรอบดีครับไปเสีย2-1
ดีครับข่าวหนังสือสองอีกบางข่าวกินคืนกินรสกินมาโรคโรคโรคครับมาดังแพ้อยู่แล้วครับเดินไม่จบเกมโรคโรคครับน่าจะกินแล้วโรคโรคลูกนำตกแยกเรียนเด็กลูกครับหมากดำแพ้นะครับแต่เล่นให้จบเกมลูก
ครับหมากหนังแพนะครับเดี๋ยวได้จบเกมแล้ว